อนรับเข้าสู่ Flaxmic นะคะวันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 14 แล้วนะคะก็ยังเป็น EP ที่พูดถึงเรื่องของการสอน ESG ให้กับนักศึกษา Master of Science ที่เยอรมนีนะคะก็คราวที่แล้วเราก็พูดไปถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการสร้างความยั่งยืนในธุรกิจวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของที่ได้เล่าไปว่าการจะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลงมือทำเรื่องของ climate action หรือแม้แต่เรื่องของการทำให้การทำดิจิทัลหรือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในธุรกิจเนี่ยมันสำเร็จได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับพนักงานเนาะขององค์กรว่าพนักงานของเราเนี่ยเขาเห็นด้วยไหมเขาอยากจะทำไหมนะดังนั้นวันนี้เนี่ยหัวข้อที่สอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่พูดถึง human resource management in transition นะคะก็คือสรุปก็คือว่าการบริหารจัดการหรือพัฒนาทรัพยากรบุคคลดูแลทรัพยากรบุคคลขององค์กรนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะคือก็จะพยายามคุมเวลาให้ไม่เกิน20นาทีนะคะแต่ว่าคราวที่แล้วนี้ก็เหมือนคุยเพลินจนจะเกือบเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ก็จะพยายามคุมเวลาให้ได้เนาะก็คือสิ่งที่ฝ้ายใช้สอนหนังสือตอนที่เจอกับนักศึกษาเนี่ยก็คือพยายามจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลหรือดูแลพนักงานขององค์กรเนี่ยมันก็เมื่อก่อนเราคงจะดูแค่เรื่องให้เงินพอให้เงินเดือนตามที่พนักงานอยากได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยมันก็น่าจะพอแล้วเนาะแต่จากเฟรมเวิร์กที่ไฟใช้เป็นเหมือนสร้างกรณีศึกษาหรือว่าการทำงานจริงๆเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปให้คำปรึกษาองค์กรก็จะมีเฟรมเวิร์กอะไรต่างๆที่เรานำไปใช้นะคะอันนี้ไฟก็ยกของ Accenture มาเล่าให้ทางนักศึกษาฟังว่านอกเหนือจากที่เราพูดถึงเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของฟิสิกอลคือเรื่องทางกายภาพแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอื่นๆที่ตามมาก็มีอีก4อย่างนะคะรวมเป็น6อย่างซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเฟรมเวิร์กของทาง Accenture ที่เรียกว่า Net Better Off นะคะก็คิดว่าส่วนที่น่าสนใจเลยก็คือส่วนที่เวลาที่เราสัมภาษณ์หรือคุยกับพนักงานของเราเนี่ยเขาก็จะแน่ๆก็ต้องคุยเรื่องเงินเดือนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการคุยเรื่องของโอเคเรื่องของการเรียนรู้เนาะเรื่องว่าหลังจากที่ฉันเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยเราก็มีทั้งให้ประสบการณ์ที่เรามีความรู้ที่เรามีกับองค์กรในขณะเดียวกันองค์กรเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างอะไรกลับมาให้กับเราไหมคืออะไรคือ career path อะไรคือการเรียนรู้ที่เพิ่มเติมคือว่าถ้าพนักงานออกจากองค์กรไปเนี่ยเขาจะต้องมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นมีความรู้ที่มากขึ้นจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นส่วนที่ทางธุรกิจเนี่ยก็ต้องสามารถให้กับพนักงานได้นะคะหรือแม้แต่ต่อมาก็จะเป็นการพูดถึงเรื่อง emotional นะคะ emotional and mental health นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยไฟเชื่อว่าองค์กรเนี่ยก็เริ่มใส่ใจมากขึ้นเนาะว่าพนักงานเนี่ยมีสุขภาพจิตเป็นอย่างไรบ้างเช่นธุรกิจที่มีความเครียดสูงอย่างกลุ่มคอนซัลทิงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีจิตแพทย์เนาะให้สามารถนำมาให้มีเวลาที่เราจะคุยกับนักจิตวิทยาได้อะซึ่งจริงแล้วส่วนหนึ่งคือคนไทยเราอาจจะไม่ค่อยชินกับเรื่องของการพูดคุยเนาะเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตให้กับหมอเราจะมีภาพจำว่าคนที่ไปหาหมอจิตแพทย์เนี่ยคือเป็นคนบ้าซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับที่ตะวันตกเนี่ยเรื่องการหาจิตแพทย์นี่มันเป็นเหมือนที่ให้เป็นเหมือนถ้าคุณไม่รู้จะไปบ่นให้ใครฟังเพราะว่าหลายๆอย่างมันมีความละเอียดอ่อนเนาะคือจะไปบ่นเรื่องงานเรื่องอะไรที่อาจจะเป็นความลับนี่ให้กับครอบครัวฟังก็ไม่ได้หรือแม้แต่จะไปบ่นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้กับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องฟังก็ไม่โอเคเขาก็เลยจะให้แบบมีเซสชั่นเนี่ยจิตแพทย์เนี่ยให้บุ๊กได้อาทิตย์ละครั้งอย่าง PwC เองเราก็มีตรงนี้สนับสนุนเนาะให้เป็นเหมือนคุยกับจิตแพทย์ออนไลน์อันนี้ก็เป็นผ่านแอปพลิเคชัน UGA ค่ะอันนี้ก็ค่อนข้างดังในไทยอยู่แล้วนะเขาก็เป็นสตาร์ทอัพที่ค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ยก็คือ relational เนาะ relational เนี่ยก็หลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการพูดถึงการมีสัมพันธภาพที่ดีมีความเป็นทีมรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องการใส่ใจเนาะความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นของพนักงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่อาจจะมาต่างเจเนอเรชันกันหรือแม้แต่เป็นเรื่องของการความหลากหลายทางเพศทางวัฒนธรรมหรือว่าแม้แต่เรื่องของเชื้อชาติต่างๆอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการพ
พูดถึงแล้วก็พนักงานใหม่ๆหรือ talent เนี่ยคนที่มีความสามารถก็จะมองหาสิ่งเหล่านี้จากองค์กรเช่นกันแล้วก็ข้อสุดท้ายในนี้ที่พูดถึงคือ purposeful อันนี้ก็บอกได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่ ต้องสัมภาษณ์น้องๆที่เข้ามาทำงานในทีมเนาะก็มีเด็กบางคนนะคะที่ไฟเชื่อว่าเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีหรือว่ามี growth mindset หรือว่าอย่างน้อยก็ proactive อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามแต่ว่าองค์กรคุณเนี่ยมีแผนในการจัดการเรื่องโลกร้อนยังไงเรามีแผนในการจัดการเรื่องของการช่วยเหลือสังคมอย่างไรบ้างอะไรคือบทบาทขององค์กรเราในการช่วยแก้ปัญหาบางอย่างของสังคมที่มันตรงกับศักยภาพของเราคำถามเหล่านี้เนี่ยถ้าองค์กรเรียกว่าหัวขององค์กรหรือ CEO ขององค์กรเนี่ยไม่ใส่ใจเนี่ยพนักงานที่เป็นผู้สัมภาษณ์หรือเป็นระดับ management ที่ต้องสัมภาษณ์เด็กๆพวกนี้ก็จะลำบากใจในการตอบคำถามเหมือนกันเนาะดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าหลายองค์กรเนี่ยก็จะมีการเตรียมตัวในเรื่องของการเซตวิชั่นมิชชั่นแล้วก็พยายามที่จะแอคชั่นให้เกิดขึ้นจริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลแบบสมัยใหม่แล้วกันเรียกว่าตาม challenge ของ ESG ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะคือสิ่งที่เราสอนนักเรียนคือจะบอกว่าการพัฒนาทรัพยากรบุคคลหรือทีม HR เนี่ยจริงๆแล้วเราจะถูกมองว่ามันเป็นแผนกที่เหมือนเป็น cost center หรือเป็นแผนกที่อยู่หลังบ้านอะแต่จริงๆแล้วพอในช่วงโควิดเนี่ยเกิดขึ้นจะเห็นได้ว่า HR เนี่ยมีบทบาทอย่างมากในการจะทำอย่างไรให้พนักงานรู้สึกว่ายังทำงานได้อยู่แล้วก็องค์กรเนี่ยก็ให้การดูแลใส่ใจพนักงานอย่างที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนั้น HR เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าฟันเฟืองที่สำคัญมากในการดูแลรักษาพนักงานของเราเนี่ยให้มีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีรวมทั้งการที่จะดึงดูดเรียกว่าคนที่มีพรสวรรค์ใหม่ๆเข้ามาในองค์กรเนี่ย HR ก็จะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่สำคัญที่หลายองค์กรเนี่ยก็ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่มากขึ้นแล้วก็เท่าทันบริบทของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นเนาะแล้วก็สิ่งต่อมาที่เราสอนเนี่ยก็คือจะเป็นการพูดถึงว่าเวลาที่เราพูดถึงการปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีการพูดถึงเรื่องการมีสร้างกล่องหรือสร้างตำแหน่งใหม่ๆมากขึ้นในองค์กรสิ่งที่เรายกตัวอย่างกับให้นักเรียนฟังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงการมีตำแหน่งเนาะที่เป็น C level นะเป็นที่เรียกว่า Chief Sustainability Officer อย่างเงี้ยหรือว่าบางที่ก็จะอาจจะมีแบบอันนี้ก็คือบางที่ก็จะบอกว่าเราจะทำเป็น Chief เหมือน Diversity Officer อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่จะตั้งแต่ว่าอันนี้หลักการของทางจาก Research ของ Strategy and ซึ่งก็อยู่ภายใต้ PwC เนี่ยนะคะก็เขาก็พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการทำสำรวจเนาะการตั้งตำแหน่งที่เรียกว่า CSO ขึ้นมาในองค์กรเนี่ยจริงๆก็มีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมีเมื่อไม่กี่ปีนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะเห็นอัตราการเติบโตได้ว่าแบบว่าองค์กรในแต่ละภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีการเซตตำแหน่งนี้มากน้อยเพียงไรมีการตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมาในองค์กรกี่แห่งอะไรอย่างเงี้ยในระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจากผลสำรวจอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจที่มีการตั้งตำแหน่ง CSO ขึ้นมาเนี่ยอย่างเป็นทางการเลยเป็นตำแหน่งอยู่ใน C level อันนึงเลยคือเหมือนกับ CFO COO หรือ CPO คือ Chief People Officer อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเป็นบริษัทที่ตั้งอย่างนี้มากสุดคือเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่ม consumer products นะคะซึ่งสิ่งที่บริษัทเราเนี้ยต้องตั้งตำแหน่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังก็จะเป็นเพราะว่ามันมี pressure เนาะจาก stakeholders มากๆเลยคือคนภายนอก consumer ต่างๆเนี่ยที่จะคาดหวังว่าองค์กรคุณควรจะทำอะไรด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ดีกว่านี้นะคะก็เลยเป็นที่มาว่ากลุ่มที่เป็น consumer products เนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่จะมีตำแหน่งนี้เยอะกว่าอุตสาหกรรมอย่าง engineering หรือว่าแม้แต่ e-commerce ก็ตามทีนะคะทีนี้ต่อมานะสิ่งที่ฝ้ายก็อยากจะเน้นแล้วก็คุยกับนักเรียนเนื่องจากว่าต้องเล่าอย่างนี้เพราะถ้าเกิดสอนอย่างเงี้ยที่ไทยเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงได้ลำบากเนาะเพราะว่าประเทศไทยเราก็อาจจะไม่ได้มีความท้าทายเท่ากับเรียกว่าประเทศไทยถ้าเกิดเราสอนในไทยเนี่ยก็จะมีแต่คนไทยเรียนถูกไหมเราก็จะไม่มีเหมือนการได้รับการแชร์ประสบการณ์หรือแม้แต่เรื่องของการแบ่งปันเนาะว่าในมุมมองของแต่ละท่านเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรทีนี้อย่างที่ฝ้ายเล่าไปก่อนหน้านี้เยอะๆเลยว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยมีความหลากหลายมากทั้งในเรื่องของอายุทั้งในเรื่องของการศึกษานะพื้นฐานคือปอตรีเรียนอะไรมาทั้งในเรื่องของประเทศที่จากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่3อย่างเนี้ยก็เยอะแล้วนะยังมีทั้งกลุ่มที่แบบว่า
อย่างที่แจ้งไปก็มีคุณแม่ลูกอ่อนเนาะมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งคนที่อายุเยอะแล้วแบบ50แล้วเงี้ยก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถให้แชร์ความคิดเห็นของตัวเองได้เนาะแล้วก็รวมทั้งแชร์ว่าประเทศตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งอย่างที่แจ้งไปก็จะในตอนก่อนๆก็คือมีทั้งกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นกลุ่มEU อย่างพวกเยอรมันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่กลุ่มพวกเกาหลีใต้อะไรเงี้ยญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยกับกลุ่มที่เหลือไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางหรือจะเป็นเอเชียกลางหรือแม้แต่แอฟริกาแล้วก็พวกอเมริกาใต้เนี่ยพอเราโยนหัวข้อไปเรื่องนี้มันก็จะมีความไม่เท่ากันของแอคชั่นของแต่ละประเทศหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศของเขาเนี่ยจะต่างกันแล้วอย่างเช่นตอนที่ได้ไปโชว์หน้าตาอันนี้ให้เขาดูเนี่ยคือว่าอันนี้คือ headline news นะที่เกิดขึ้นในปี2022ทั้งหมดเลยมีตั้งแต่ของฝั่งทางฝั่งประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นอเมริกาเนี่ยที่บอกว่ามีผู้สมัครงานที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยก็ฟ้องบริษัทแห่งหนึ่งนะในข้อหาที่คุณแบบเหมือนเหยียดผู้พิการคือไม่มีการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันต่อความหลากหลายเช่นเขาบอกว่าตอนที่เขาไปสัมภาษณ์เนี่ยพอเขาขอบอกบริษัทว่าอยากได้ล่ามภาษามือมาช่วยในการสัมภาษณ์งานเนี่ยพอเขาไปสัมภาษณ์ในน่าจะเป็นงานด้านซิลิคอนวัลเลย์อย่างเงี้ยแล้วเขาโดนปฏิเสธแล้วก็โดนไม่ได้รับเรียกว่าปฏิเสธการสัมภาษณ์เลยคือไม่ได้ให้โอกาสเขาสัมภาษณ์เลยเนี่ยเขาก็ฟ้องเนาะว่าเนี่ยเป็นการกีดกันเนาะความหลากหลายเลยหรือกีดกันผู้พิการในการหางานทำที่เขาสามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เขาก็ฟ้องก็ชนะด้วยนะคือชนะได้เงินมา200 กว่า US ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กลุ่มที่บอกว่ากลุ่มคนผิวดำเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นซิงเกิลมัมด้วยเนาะคือนอกจากเราจะได้ยินว่ามันมีความไม่เท่าเทียมกันทางเพศคือผู้หญิงด้อยกว่าผู้ชายในหลายอย่างในแง่ที่ว่าไม่ใช่ด้อยเชิงนั้นพูดว่าได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเนาะเพราะเป็นผู้หญิงแล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วยังมีทั้งตำแหน่งแบบซิงเกิลมัมเข้าอีกหรือแม้แต่เป็นคนผิวสีหรือเป็นผิวเหลืองอะไรเข้ามาเนี่ยหรือเป็นกลุ่มละตินอเมริกาลาติโนเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ยิ่งอาการหนักเข้าไปอีกในการถูกเลือกปฏิบัติอย่างเคสนี้เขาก็บอกว่าคุณแม่ซิงเกิลมัมผิวดำเนี่ยเขาก็เป็นผู้ช่วยครูเนาะแล้วก็บอกว่าถูกแบบแบนไม่ให้ทำงานจาก work from home นะในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าทำไมฉันโดนห้ามไม่ให้ทำงานที่บ้านแต่คุณครูผิวขาวที่จริงๆแล้วคุณภาพหรือศักยภาพไม่เท่าเขาเนี่ยอนุญาตให้ทำอันนี้มันคือการเลือกปฏิบัติการเหยียดผิวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขาก็มีการฟ้องร้องเรื่องนี้เนาะหรือแม้แต่เรื่องของnursing home นะดูแลบ้านพักคนชราก็จะมีการพูดถึงว่ามีการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันกับ transgender อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างชาวมุสลิมเนี้ยก็บอกว่าก็ถูก discriminate เนาะถูกเลือกปฏิบัติเนื่องจากการนับถือศาสนาหรือความเชื่อศาสนาที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยก็คือก็คือเหมือนกับว่าเคสอย่างเงี้ยในเคสของข่าวเนี่ยเขาจะบอกว่าชาวเรียกว่าพนักงานชาวมุสลิมเนี่ยก็ถูกเรียกว่ามอบหมายงานให้ไปทำความสะอาดห้องอาบน้ำห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหรือว่าเป็นจำนวนที่มากกว่าพนักงานที่ทับถือศาสนาอื่นซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมไม่ใหม่นะคือเรื่องพวกนี้มีมาตั้งนานแล้วถูกปะตั้งแต่เรื่องของการพูดตั้งแต่เลิกทาสหรือว่าเรื่องของกลุ่มคนผิวดำในอเมริกาอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้มันมีมานานแล้วคือการเลือกปฏิบัติเนาะหรือว่าการเหยียดผิวการเหยียดเชื้อชาติการเหยียดศาสนาต่างๆคือเรียกว่าการไม่ยอมรับความแตกต่างอ่ะอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานเพียงแต่ว่าชาวโลกเนี่ยก็เริ่มตื่นรู้แล้วก็เริ่มมองเห็นว่าจริงๆแล้วเริ่มมองเห็นคุณค่าของมนุษย์ที่อยู่ข้างในมากกว่าจะมองแค่ภาพลักษณ์ข้างนอกอ่ะอันนี้มันคือการวิวัฒนาการของสังคมแหละคือที่แบบว่าบางคนก็จะเวอร์วังอาจจะมีบางคนที่เบื่อที่เรียกว่าเป็นพวกโวกใช่ไหมที่แบบเป็นพวกแบบอะไรก็เป็นการเหยียดผิวเป็นการแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันต้องมีการบาลานซ์เนาะว่าแบบไหนเนี่ยมันสุดโต่งเกินไปหรือแบบไหนเนี่ยที่มันมีเหตุผลจริงๆว่าคุณไม่ควรทำแบบนี้
ว่านโยบายของบริษัทอย่างน้อยเนี่ยต้องต้องเปิดกว้างอ่ะต้องเรียกได้ว่าต้องดูประเมินพนักงานของเราอ่ะจากการทำงานจริงๆไม่ได้โดยพยายามลดอคติของการประเมินเนื่องจากรูปลักษณ์ภายนอกเนาะซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนเป็นมนุษย์อะมนุษย์เรามีอคติอยู่แล้วคือความมีอคติของเราทำให้เราแตกต่างจากหุ่นยนต์ถูกปะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในบางครั้งเนี่ยความอคติเนี้ยมันแก้ไม่ได้หรอกในแง่ของอินดิวิวดมันแก้ให้มันหายไปเหลือศูนย์เลยแบบให้มนุษย์เรามีความอคติเป็นศูนย์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าองค์กรก็ต้องมีวิธีในการจัดการว่าทำอะไรให้กระบวนการอย่างน้อยการประเมินผลงานพนักงานเนี่ยหรือการประมวลการกระบวนการการสัมภาษณ์พนักงานเนี่ยมันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีวิธีการมีขั้นตอนที่ทำให้อคติของมนุษย์ที่สัมภาษณ์งานเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อการประเมินผลของพนักงานนั้นๆก็คือการออกแบบเช่น1คือเวลาที่เอา CV เข้ามาเราดูแต่ชื่อได้ไหมไม่ต้องมีนายนางนางสาวหรือแม้แต่อะไรทั้งสิ้นเพราะเราไม่ได้ต้องการรู้ว่าคุณคือใครเราต้องการรู้แค่ว่าqualification ของคุณคืออะไรรูปไม่ต้องส่งมาเลยก็ได้เพราะถ้าเป็นงานที่เน้นเรื่องของเรียกว่าเป็นงานที่เน้นเรื่องมันสมองอะนะที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยรูปก็ไม่จำเป็นนะจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือช่วงแรกคือการคัดกรองอย่างนี้ก่อนหรือเวลาการทำข้อสอบการทำเทสอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณต้องการจะลดอคติในเรื่องของการเพศเรื่องของการเนี่ยผู้ชายผิวขาวเนี่ยจะได้เปรียบตลอดเลยอย่างเงี้ยคุณทำยังไงให้กระบวนการที่ประเมินผลสิ่งเหล่านี้ของพนักงานเนี่ยคุณทำได้ไหมโดยที่ไม่ต้องเจอตัวเขาอะแต่คุณต้องควบคุมให้ได้ว่าเขาเป็นคนทำจริงๆคือไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาแทรกไม่ได้มีการโกงเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นส่วนเป็นการบ้านที่องค์กรต้องทำแต่เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของการdiversity พูดถึงเรื่อง equity แล้วก็ inclusion เนี่ยมันก็มีมันมีสเปกตรัมที่สูงมากเนาะเราจะเรียกคำว่า DEI ก็คือว่า diversity equity and inclusion คือถ้าเอาสั้นๆเนี่ยก็คือว่าการทำอย่างไรให้คนในองค์กรเนี่ยอันนี้พูดแค่ในองค์กรก่อนเนาะรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสเท่าเทียมกันกับคนอื่นเรารู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับองค์กรแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทุกคนโอบรับความหลากหลายเข้าใจว่าความหลากหลายที่มีอยู่ในที่ทำงานเนี่ยมันช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ดีมากขึ้นเพราะมีการมองต่างมุมมากขึ้นดังนั้น diversity เนี่ยหมายถึงครอบคลุมหลายอย่างมากไม่ใช่แค่เรื่องเพศหญิงเพศชายนะเราก็จะรู้ว่าตอนนี้ก็เพศหญิงชายยังมี LGBTQ+IA อะไรเยอะแยะมากมายแต่นอกเหนือจากเรื่องการพูดถึงเรื่องเพศแล้วก็มีเรื่องเชื้อชาติแน่นอนเนาะเรื่องชาติพันธุ์ต่างๆเรื่องของผู้พิการต่างๆเนาะเรื่องของsexual orientation gender identity อะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องของสถานะการแต่งงานคือบางที่ก็บอกแต่งงานแล้วไม่รับอย่างเงี้ยผู้หญิงแต่งงานแล้วไม่รับเข้าทำงานอันนี้มีนะเพราะรู้สึกว่าผู้หญิงแต่งงานแล้วน่าจะทำงานได้เต็มที่เพราะและคุณมีโอกาสอย่างมากที่คุณจะลาคลอดหรือแม้แต่เรื่องของศาสนาเรื่องของภาษาเนี่ยคือบางครั้งคืออย่างสมัยก่อนเนี้ยเวลาที่เราเรียนเหมือนยกอย่างเช่น L&D เงี้ย learning e-learning ของ PwC เมื่อสมัยเรียกได้ว่าสมัยก่อนจะไม่มีความหลากหลายในแง่ของภาษาแบบแปลมาให้ซับไตเติลอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็มีมากขึ้นอะไรอย่างนั้นนะคะหรือแม้แต่เรื่องอายุเช่นคนอย่างที่ไทยได้ยินบ่นตลอดเนาะอายุเกิน35แทบจะหางานทำเลยไม่ได้แล้วอะเพราะคุณแก่ไปแล้วเวลารับสมัครงานก็จะบอกขอ25 ถึง 35นะแต่ประสบการณ์ที่คุณหาเนี่ยคือเด็กอายุ25จะมีประสบการณ์ขนาดนี้ได้ยังไงอันนี้ก็มีความประหลาดซึ่งการที่เราอายุเยอะขึ้นไม่ได้หมายความว่าเราจะเฉยชามากขึ้นเนาะในบางกลุ่มละกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มันคือถึงเป็นเรื่องของความ diversity ในองค์กรนะที่มันควรจะมีความหลากหลายดังนี้ส่วนเรื่องตัว E คือ equity เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องการที่มีโอกาสที่เท่าเทียมกันน่ะต้องมีโอกาสที่เท่าเทียมกันคือว่าคุณจะเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงแต่คุณต้องได้โอกาสที่เท่ากันในการได้รับการเลื่อนตำแหน่งได้รับการเหมือน
พูดคุยแสดงผลงานอะไรเงี้ยได้รับการแบบติดต่อกับลูกค้าหรือการทำอะไรก็ตามที่คุณสนใจจะทำอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายคือการทำเพื่อ inclusion เนี่ยก็คือการทำยังไงให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเพราะการที่คนเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะอยู่กับเรานานๆแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องไปรีครูทหรือว่าหาพนักงานใหม่อะไรขนาดนั้นเนาะ20 นาทีแล้วจ้าโอเคก็อันนี้สุดท้ายเนี่ยก็คือตอนที่เราคุยอันนี้จะเป็นภาพที่เราใช้คุยกับนักเรียนเนาะซึ่งคิดว่าคนจะเคยเห็นแหละพูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่าง equality กับ equity อย่างเงี้ยอย่าง inequality เนี่ยภาพนี้จะเห็นว่าต้นไม้มันเอียงเนาะต้นไม้มันไม่ได้ตั้งตรงมันเอียงอันนั้นคำถามคือเด็กยืนอยู่คนละฝั่งอย่างเงี้ยทำอย่างไรให้เขาได้แอปเปิลเท่ากันหรืออย่างน้อยมีโอกาสที่จะได้แอปเปิลเท่ากันเนาะเพราะส่วนหนึ่งเราต้องอย่าลืมว่าแต่ละคนเนี่ยคนเราไม่เท่ากันบางคนขี้เกียจคนขยันเงี้ยถ้าคนขี้เกียจคนขยันได้รางวัลเท่ากันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคปะแต่เราต้องให้โอกาสเขาเท่ากันโอกาสที่เขาจะเก็บแอปเปิลต้องเท่ากันแต่เขาจะเก็บทั้งวันทั้งคืนไหมหรือเขาจะเก็บแค่1 ชั่วโมงแล้วไปนอนเล่นอันนี้ก็เป็นเรื่องของอินดิวิวดและของส่วนบุคคลและว่าคนขยันก็จะอาจจะเก็บทั้งวันคนที่อยากจะเก็บแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยดังนั้นเขาก็ควรจะได้ตามนั้นเนาะนั้นข้อแรกก็คือบอกว่าตอนนี้มันมีความไม่เท่ากันเพราะว่าต้นไม้มันเอียงไปข้างหนึ่งดังนั้น equity ก็คือเหมือนกับ equity น่าแปลว่าความเสมอภาคปะอันนี้ไม่แน่ใจภาษาไทยนะขอโทษแต่ว่าequity เนี่ยคือการที่บอกว่าโอเคเราก็จะสร้างเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงโอกาสได้เท่ากันจากรูปจะเห็นได้ว่า equity คือการที่บอกว่าแล้วไม่ใช่เราให้บันไดที่เท่ากันนะกับเด็ก2 คนเพราะต้นไม้มันเอียงไม่เท่ากันถูกปะเราจะให้บันไดที่สูงกว่ากับเด็กที่อยู่ด้านขวาเพราะว่าต้นไม้ด้านขวาเนี่ยมันต้องการสูงกว่านี้อันนี้คือ equity ซึ่งถ้าเทียบกับ equality เนาะก็คือว่า equality เนี่ยแล้วว่า equality น่าแปลว่าเสมอภาคนะเสมอภาคอะไรอย่างเงี้ยก็คือการให้บันไดที่ขนาดเท่ากันซึ่งทำให้ถึงแม้ว่าเราจะบอกเราให้บันไดเท่ากันแล้วนะเนี่ยเราก็สร้างความเสมอภาคให้แล้วเอาว่าเราขอโทษกันถ้าเราพูดตัวคีย์เวิร์ดภาษาไทยผิดนะแต่ equality คือให้สิ่งที่เท่ากันให้เครื่องไม้เครื่องมือที่เท่ากันไปอย่างเงี้ยแต่ถึงแม้ให้ไปเงี้ยเด็กที่อยู่ด้านขวาก็ไม่สามารถเอื้อมถึงแอปเปิลได้เพราะว่าฝั่งเขาในต้นไม้มันเอียงไปเยอะกว่าถูกปะตามรูปเลยก็คือเรียกว่าก็ยังไม่ได้โอกาสในการเข้าถึงการเก็บแอปเปิลอยู่ดีถึงแม้ว่าจะมีการช่วยเหลือให้บันไดมาแล้วดังนั้นการที่ให้บันไดในเคสอย่างเงี้ยสิ่งที่ดีก็คือการทำ equity ให้เกิดขึ้นเนาะก็คือเรียกว่าบันไดของเด็กข้างขวาเนี่ยจะสูงกว่าด้านซ้ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า justice คือความยุติธรรมเนี่ยมันคือการที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นแทนที่เราจะไปแก้ที่ส่วนเหมือนกันให้เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละคนที่แตกต่างกันที่อาจจะมีการบ่นนู่นบ่นนี้ได้เหมือนกันดังนั้นเราไปแก้ที่ต้นไม้ไหมคือแก้ต้นไม้ให้มันตั้งตรงก็คือเหมือนไปแก้ที่ระบบอันนี้เหมือนไปแก้ที่ระบบเลยว่าทำไงให้ต้นไม้มันตรงเพราะต้นไม้ตรงปุ๊บคุณให้บันไดที่เท่ากันกับเด็ก2 คนได้โดยที่คุณก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่อง equity แล้วแต่แค่ equality มันก็พอแต่อันนี้ก็อยู่บนพื้นฐานที่ว่าระบบมันต้องเอื้อให้เกิดการกระทำที่ถ้าคุณให้ของที่เท่ากันไปคนจะสามารถเข้าถึงโอกาสนี้ได้เท่ากันอันนี้ก็สนุกมากตอนที่การพูดคุยนะตอนเรียนแล้วก็เพราะว่ามีเคสหลายเคสมากที่แต่ละประเทศก็มาแชร์กันแต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดก็คือการถกเถียงกันเรื่องของ menstrual leave นะกับเรื่องของ gender ของเรียกว่าโอกาสเรียกว่า offer หรือ benefit ให้กับกลุ่มที่เป็นเพศหลากหลายอย่างเคสเนี้ยอันดับแรกก็แบบโฟกัสที่ผู้หญิงเนาะมันก็มีเรียกว่าเป็นเวฟเป็นคลื่นของการรณรงค์เรื่องของการให้ประโยชน์หรือให้ benefit ต่างๆกับผู้หญิงมากขึ้นเช่นอันนี้จะมีการบอกว่าให้ผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสลางานได้เวลาปวดประจำเดือนเรียกว่าเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยละมั้งเดือนละวันเพราะว่าการปวดประจำเดือนเนี่ยมันก็บางคนหนักหนามากแบบทำอะไรไม่ได้เลยเงี้ยปวดไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยบริษัทก็จะมีบอกว่าผู้หญิงก็สามารถลาได้ในช่วงวันนั้นของเดือนประมาณนี้เนาะซึ่งก็มีการเถียงกันนู่นนั่นนี่นะหรือว่าส่วนที่2ก็คือว่าการบอกว่าให้ทางกลุ่มเพศหลากหลายนี่มีโอกาสที่จะลางานอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะเหมือนแบบจะลาไปแปลงเพศอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยทีนี้มันก็จะเกิดการพูดคุยว่าแล้วไว้เมลได้อะไรอย่างเงี้ย
ว่าตอนนี้คือพอทุกบริษัทเริ่มมีการออกนโยบายอะไรที่เอื้อกลุ่มที่หลากหลายมากขึ้นหรือให้โอกาสผู้หญิงมากขึ้นเนี่ยกลุ่มผู้ชายผิวขาวจะแบบโอเคแล้วตอนนี้ผมได้อะไรแล้วผมได้อะไรบ้างผมได้เหมือนเวลาลาไปสูบบุหรี่มากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมไม่สูบบุหรี่อย่างเงี้ยแล้วผมได้อะไรกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในห้องก็เถียงกันสนุกมากบอกว่าเฮ้ยแต่พวกยูก็ enjoy your privilege มาตลอดชีวิตตลอดประวัติศาสตร์แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพอคุณแค่เป็นผู้ชายผิวขาวโอกาสมันก็เอื้อกับคุณเยอะกว่าผู้ชายผิวสีหรือแม้แต่ผู้หญิงอยู่แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เคสอย่างเช่นเรื่องของการลาเหมือนแค่ลาไปดูแลลูกเหมือนลาคลอดเงี้ยลาแบบให้คุณแม่ดูแลลูกอย่างเงี้ยกลุ่มประเทศแอฟริกาบอกว่าแบบเนี้ยคือบางบริษัทเขาก็จะไม่ยอมรับพนักงานผู้หญิงเนาะเพราะว่ายิ่งผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเขากลัวเรื่องลาคลอดนี่แหละซึ่งเขาก็บอกหลายๆอย่างเหล่านี้ทำให้เหมือนการสร้างคนเท่าเทียมกันในการจ้างงานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเนี่ยการลาคลอดเนี่ยมันองค์กรจะบอกว่าเป็นการเสียประโยชน์ขององค์กรนะเพราะว่าต้องให้เงินเดือนต่อถึงแม้อาจจะไม่เต็มจำนวนแต่ว่าก็เสียคนทำงานไปคุณก็ต้องจัดสรรพนักงานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เหมือนเขาก็เล่าให้ฟังว่าพอมีผู้หญิงเยอะเนี่ยพอมีผู้หญิงในองค์กรเยอะเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมว่าถ้าเกิดผู้หญิงลาคลอดแล้วคนอื่นที่อยู่เนี่ยจะมาช่วยดูแลงานของกลุ่มเหล่านี้ได้ไหมที่ลาคลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาจะได้อะไรเพิ่มไหมจากการที่มาช่วยงานที่มันเพิ่มจากปกติอันนี้คืออันดับแรกเลยและในระหว่างที่คุยกันเนี่ยเด็กเยอรมันค่ะนักเรียนเยอรมันยกมือถามก็เฮ้ยทำไมเฮ้ยลาคลอดทำไมมันถึงเป็นหรือลาดูแลบุตรอะ parental leave อะไรอย่างงี้ปะการลาดูแลบุตรเนี่ยทำไมมันถึงมีประเด็นกับผู้หญิงล่ะเพราะว่าจริงๆแล้วการลาอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ทั้งสองเพศนี่ทั้งพ่อทั้งแม่คุณก็แล้วแต่คุณจะเลือกใครจะลามันก็หมายความว่ามันก็สามารถใช้ได้ทั้งสองประเภทมีแก๊งแอฟริกากับแก๊งเอเชียกลางหมดเลยว่าในประเทศพวกเราเนี่ยผู้ชายเขาไม่ดูแลลูกครับ ผู้ชายเขาไม่ดูแลลูกคือหรือว่าบริษัทไม่ได้อนุญาตให้ผู้ชายลาคลอดอะหรือลาดูแลลูกนี่เด็กเยอรมันก็แบบอึ้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เยอรมันทำได้ใช่ไหมที่เยอรมันจะเห็นผู้ชายเลี้ยงลูกเยอะแบบเข็นล้อเข็นดูแลเด็กสมัยตอนเรามาแรกๆมาที่มันเมื่อตอนปี2007เนี่ยเราก็ยังงงเลยทำไมที่นี่ผู้ชายถึงแบบอุ้มลูกนึกไหมเลี้ยงลูกแบบอยู่คนเดียวแบบเข็นรถเข็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยป้อนเด็กหรือว่าแบบแม้แต่ห้องที่เป็นเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กอะก็มีผู้ชายเข้าไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะแบบตอนแรกจะงงๆมากตอนแรกคิดว่านี่คือแบบเหมือนแนนนี่ตอนแรกคิดว่าเป็นเกย์แนนนี่นี่เราก็มีความเหยียดผิวเนาะสมัยก่อนหรือเหยียดเพศสมัยก่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าผู้ชายทุกคนที่เลี้ยงเด็กเนี่ยคือเป็นเกย์แต่กลายว่าพอเราเริ่มอยู่ที่นี่เราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อไม่ก็เป็นลูกเนี่ยแหละก็คือมันมีความเท่าเทียมกันที่ว่าผู้หญิงก็ไปทำงานได้หรือว่าจะเลือกได้ว่าพ่อหรือแม่จะเป็นคนอยู่ดูแลลูกระยะเวลาที่ยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เรื่องของอย่างที่บอกลาปวดประจำเดือนเนี่ยคือผู้หญิงหลายคนก็พยักหน้าว่าก็เห็นด้วยนะก็ดีเหมือนกันก็เป็นเบเนฟิตอย่างหนึ่งแต่กลุ่มนึงก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ก็มีผู้หญิงบางคนป้าที่จริงแล้วไม่เคยปวดประจำเดือนในชีวิตเลยอะแต่ก็จะหาเรื่องขอลาหยุดโดยใช้ประโยชน์จากการบอกว่าปวดประจำเดือนทั้งที่ตัวเองแล้วไม่ได้ปวดอะไรอย่างเงี้ยนั้นความบาลานซ์คือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือการถกเถียงกันในคลาสเรียนเนาะว่าอะไรคือการหาจุดสมดุลที่สุดซึ่งเราก็มองว่าเรื่องเหล่านี้เรื่อง DEI เนี่ยเป็นเรื่องใหม่กับองค์กรแทบจะทั่วโลกแหละไม่ใช่แค่ในไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กรคงต้องมีการทำ trial and error คือทดลองไปเรื่อยว่า policy นี้ออกมาแล้วผลตอบรับมันคืออะไรคือคุณอาจจะต้องมีการทำแน่นอน survey เนาะ employee satisfaction survey ก่อนเพื่อเช็คดูว่าพนักงานที่หลากหลายของเราในองค์กรเนี่ยเขาอยากได้อะไรบ้างอันนี้คือการจะได้เหมือนจะได้มี direction นิดนึงว่าพนักงานอยากได้อะไรเคยถามเขาไหมคืออยากคิดเองเองว่าพนักงานต้องการอะไรแล้วคือคุณถาม survey ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็น feedback ที่ชัดว่าเขาต้องการอะไรแล้วคุณก็ลองดูว่ามันมี policy อะไรบ้างที่คุณออกมาแล้วมันตอบโจทย์พนักงานไหมซึ่งก็ต้องมีการทำ survey อีกรอบถูกไหมว่าหลังจากการทำ launch อันนี้ไปแล้ว3 เดือนผลตอบรับเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าดีก็ทำต่อถ้าไม่ดีก็อาจไปปรับแผนใหม่อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในการเรียกได้ว่าในการพยายามตอบสนองความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นของพนักงานในองค์กรเนาะก็วันนี้โอเคพูดยาวมากไปอีกแล้วคิดว่าตอนแรกเวลาจะเหลือมากกว่านี้เนาะก็โอเคอันนี้ก็เป็นคลาสที่5เนาะแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะเป็นการเล่าถึงคลาสสุดท้ายที่ไปสอนนักเรียนในเรื่องของการใช้ตัวชี้วัดในเรื่องของ
ที่เกี่ยวกับเรื่องคนไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรหรือแม้แต่คนในห่วงโซ่อุปทานก็ตามทีขอบคุณที่ตามค่ะสวัสดีค่ะ